สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าของครูรุ่งวันนี้เราจะนำเสนอนิยายเสียงเรื่องภูผาบทที่4ตอนตะลุยเขาสมิงเขียนโดยมราปลีหากว่าท่านชอบนิยายเสียงของเราโปรดกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอเชิญทุกท่านรับฟังได้เลยค่ะพรานพงษ์เดินนำหน้าพรานขามกับภูผาเข้าไปในแคมป์ตอนนี้คนในแคมป์มองมาที่กลุ่มของพรานพงษ์เป็นตาเดียวกันด้วงยิ้มกว้างเมื่อเห็นทั้ง3 คนปลอดภัยเขารีบดิ่งเดินเข้ามารับตัวของเขตที่อยู่บนหลังของพรานขามลูกหาบอีก2 คนก็รีบเข้ามาช่วยพาร่างของเขตเข้าไปในแคมป์พักของนายจ้างภูผาเดินไปยังกลุ่มนายจ้างที่ตอนนี้ยังยืนตะลึงอยู่ด้านหน้าเต็นท์พักของพวกเขาทุกคนสบายใจได้ครับคุณเขตปลอดภัยแล้วตอนนี้เขาเพียงสลบเพราะตกใจสุดขีดครับนภากับดวงแขยิ้มออกมาด้วยความดีใจนายกำพลเองก็พลอยโล่งใจไปด้วยนายจ้างหลายคนได้รีบเดินเข้าไปดูอาการของนายเขตนภาหันมายิ้มให้ภูผานภาขอบคุณคุณภูผาและพรานทุกคนมากนะคะที่กรุณาออกไปช่วยในเขตไม่เป็นไรครับคุณนภามันเป็นหน้าที่ของพวกผมอยู่แล้วภูผานึกบางอย่างขึ้นมาได้เขารีบถามเธอออกไปทันทีคุณนภาครับก่อนที่พวกผมจะกลับเข้ามาที่แคมป์พวกเราได้ยินเสียงปืนดังมาจากทางแคมป์หลายนัดไม่ทราบว่าคนทางนี้ได้ยิงอะไรหรือครับนภาเกือบลืมไปเลยมัวแต่ตื่นเต้นเรื่องของนายเขตเสียงปืนที่คุณภูผาได้ยินน่ะพวกเรายิงเสือค่ะคุณภูผานภาเล่าให้ภูผาฟังว่าในตอนที่กลุ่มของภูผาออกไปตามหาตัวในเขตนั้นคนในแคมป์ก็รู้สึกไม่สบายใจทุกคนได้ออกมานั่งข้างนอกเต็นท์เพื่อรอฟังข่าวของนายเขตอยู่ๆก็มีเงาคล้ายๆคนอยู่ด้านนอกเขตที่พักดวงแขก็ได้เห็นสิ่งนั้นด้วยเธอตัดสินใจตะโกนเรียกนายเขตออกไปเพราะเธอคิดว่าน่าจะเป็นนายเขตที่อาจจะเดินกลับเข้ามาที่แคมป์หลังจากที่ดวงแขตะโกนเรียกออกไปไม่นานนักเงาดำๆคล้ายๆคนก็ได้ปรากฏตัวชัดเจนมากขึ้นชายคนนั้นเริ่มเดินเข้ามาใกล้เขตที่พักทุกคนต้องตื่นเต้นเพราะสิ่งที่ทุกคนในแคมป์เห็นนั่นคือในเขตแต่ในเขตมากับสภาพที่เจ็บหนักเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดเขาทำท่าสุดลงด้านนอกเขตที่พักดวงแขกับนภาต่างตกใจมากๆว้ายเขตเธอเป็นอะไรบ้างเธอไปโดนอะไรมาดวงแขทำท่าจะออกไปช่วยพยุงตัวของนายเขตให้เข้ามาด้านในเวลาเดียวกันเสียงร้องห้ามของพรานแจ้งกับด้วงก็ดังขึ้นอย่าออกไปครับคุณผู้หญิงเรายังไม่รู้ว่าจะใช่คุณเขตตัวจริงหรือเปล่าดวงแขตกใจกึ่งโมโหที่เธอโดนห้ามไม่ให้ช่วยเพื่อนของเธอที่กำลังเจ็บหนักเธอหันไปทำตาเขียวใส่คนทั้งสองก่อนพูดว่านี่จะบ้าหรือไงพวกเราก็เห็นอยู่ว่าเป็นนายเขตเพื่อนของฉันทำไมพวกนายมาห้ามฉันล่ะไม่มาช่วยและยังมาทวงอีกดวงแขทำท่าจะวิ่งออกไปอย่างคนที่เธอเห็นว่าเป็นนายเขตดวงรีบวิ่งมาคว้าข้อมือของเธอก่อนฉุดดึงให้เข้ามาด้านในเขตที่พักมากขึ้นดวงแขได้สะบัดมือและทำท่าทุบตีคนที่ขัดใจเธอทันใดนั้นเองพรานแจ้งได้เห็นแววตาสีแดงและรอยยิ้มที่มุมปากของนายเขตคนที่สุดนั่งอยู่ด้านนอกเขตอาคมที่พรานพงษ์กับพรานขามได้ทำเอาไว้ไวเท่าความคิดพรานแจ้งได้กดไกปืนของเขาทันที
เสียงปืนดังลั่นขึ้นทำให้ดวงแขและกลุ่มนายจ้างทุกคนชะงักเสียงโห่ขึ้นดังขึ้นจากร่างที่พรานแจ้งยิงออกไปทุกคนในแคมป์ต้องตกใจสุดขีดเมื่อร่างของนายเขตได้แปลงร่างเป็นเสือลายพราดกรตัวใหญ่มันกำลังแยกเขี้ยวที่ยาวและทำท่าจะกระโจนเข้าใส่คนที่อยู่ใกล้มากที่สุดเสียงร้องด้วยความตกใจของกลุ่มนายจ้างก็ดังออกมาว้ายนั่นมันเสือค่ะคุณพ่อพวกเราระวังตัวกันด้วยครับในเวลานั้นเสียงปืนหลายนัดของลูกหาบและพรานแจ้งที่ถือปืนตั้งท่ารออยู่ก็ระเบิดเสียงสนั่นหวั่นไหวเสือสมิงตัวนั้นมันก็ไวไม่แพ้กันมันรีบกระโจนหนีหายเข้าไปในพงไม้ที่อยู่ใกล้ๆนภาหยุดเล่าก่อนที่จะกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากหลังจากนั้นเจ้าเสือตัวนั้นมันก็กระโจนหายไปสักพักคุณภูผาก็กลับมาค่ะพวกเราในแคมป์ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้ยินเสียงกู่ของกลุ่มของคุณน่ะภูผายิ้มน้อยๆอย่างปลอบใจนภาพวกผมก็ไม่สบายใจที่ได้ยินเสียงปืนจากคนในแคมป์ครับแต่พวกเราก็มั่นใจว่าคนที่นี่จะปลอดภัยเพราะมีพรานแจ้งกับนายด้วงอยู่ด้วยแต่นภาคิดว่าถ้ามีคุณภูผาอยู่ด้วยนภาจะสบายใจมากกว่านี้นะคะภูผายิ้มน้อยๆก่อนขอตัวไปทำธุระของเขานภายิ้มกว้างให้ภูผาเช่นกันก่อนที่เธอจะเดินเข้าไปดูอาการของนายเขตภูผาเดินเข้าไปที่พักของเขาตอนนี้พรานแจ้งกับลูกหาบที่เป็นเวรยามในช่วงนี้เมื่อภูผาเดินเข้ามาในเต็นท์เขาเห็นว่าตอนนี้ด้วงกำลังนั่งพูดคุยอยู่กับพรานขามและพรานพงลุงของเขาเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นภายในแคมป์ในตอนที่พวกเขาออกไปติดตามหาตัวในเขตภูผาลุงว่าตอนนี้พวกเรากำลังเจอกับเสือสมิงอยู่นะโชคดีที่คืนนี้มันไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้ใช่ครับคืนนี้เราสามารถกำจัดมันได้ตัวหนึ่งแต่ที่รู้ๆมันยังคงเหลืออีก1ตัวตอนนี้พวกเราก็อย่าเพิ่งวางใจนะครับดวงยังมีสีหน้าที่ตื่นเต้นกับเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนี้ภูผาข้าไม่อยากคิดเลยว่าการเดินทางข้างหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็เข้าใกล้เขตเสือสมิงแล้วใช่ไหมใช่แต่เราจะมัวระวังแค่เสืออย่างเดียวมันไม่ได้หรอกนะในป่ายังมีสัตว์ร้ายอีกมากตอนนี้เราต้องคอยดูแลกลุ่มนายจ้างให้ดีล่ะผมว่าตอนนี้พวกเขาดูหวาดเสียเอามากๆนะพรานขามหันหน้ามาพูดกับภูผาอย่างเป็นกังวลนี่ภูผาพวกเราคงต้องหาที่เพื่อจอดพักเวียนไว้สักที่ก่อนที่เราจะออกค้นหาหมู่บ้านกลางดงเพราะพวกเราไม่รู้ว่าที่หมู่บ้านนั้นตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างหากเราพากองเกวียนเข้าไปที่นั่นผมว่ามันจะเกิดการแตกตื่นกันนะภูผานิ่งคิดพรานขามลุงพงครับผมยังสงสัยบางอย่างเกี่ยวกับข้อมูลของเพชรตาเสือที่นายจ้างของเราได้มาผมไม่รู้ว่าพวกเขาได้มาจากใครและที่มาของเพชรตาเสือนั้นน่ะมันเป็นอย่างไรพรานขามและพรานพงต่างพยักหน้าพวกเขาเองก็ติดใจในเรื่องนี้เพราะหากเกิดอะไรขึ้นพวกเขาต้องหาทางแก้ไขและเขาต้องการพาทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพผมเองก็อยากจะขอเข้าไปดูลาดเหลาที่หมู่บ้านแห่งนั้นก่อนจากแผนที่ที่เราเห็นนั้นหมู่บ้านนี้น่าจะอยู่ในหุบเขาสมิงนะครับถ้าหากเรารู้แน่ว่าคนที่นั่นเป็นมิตรต่อจากนั้นพวกเราค่อยพากลุ่มนายจ้างเข้าไปข้างในลุงเห็นด้วยกับความคิดของภูผานะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ลุงจะไปบอกกับพรานแจ้งให้เขาพูดคุยกับนายจ้างหากได้เรื่องอย่างไรพวกเราค่อยวางแผนกันอีกทีภูผาและคนในเต็นท์
พูดคุยกันอีกไม่นานทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนหลังจากเวลานั้นจนกระทั่งเช้าภายในแคมป์ไม่มีสิ่งใดๆเกิดขึ้นอีกในตอนรุ่งเช้าเสียงลูกหาบที่หุงหาอาหารและเก็บข้าวของขึ้นเกวียนเพื่อเดินทางต่อได้ปลุกให้กลุ่มนายจ้างตื่นขึ้นแต่เช้าตรู่พรานแจ้งได้จัดแจงเก็บข้าวของขึ้นเกวียนไปบางส่วนแล้วเพราะวันนี้พรานแจ้งต้องการนำขบวนเกวียนออกเดินทางเข้าป่าเขาสมิงแต่เช้าเขาอยากหาที่พักเพื่อตั้งแคมป์ที่นั่นก่อนพบค่ำด้วยความที่พรานแจ้งกลัวอาถรรพ์ป่าในเวลากลางคืนเขาจึงเลือกที่จะออกเดินทางแต่เช้าตรู่นายจ้างต่างทยอยไปล้างหน้าล้างตาหลังจากกินอาหารเช้าอย่างเร่งรีบพวกเขาก็ขนของขึ้นเกวียนเพื่อเตรียมเดินทางนภาหันไปเห็นภูผากับพรานขามเดินออกมาจากแนวป่าด้านลำธารเธอจึงร้องทักเข้าออกไปโอ้โหคุณภูผาตื่นเช้ามากๆเลยนะคะนี่พวกคุณไปไหนกันมาแต่เช้าคะนี่ภูผายิ้มอ่อนๆให้กับนภาก่อนยกมือขึ้นปาดเหงื่อบนใบหน้าผมกับพรานขามไปดูเสือตัวที่เรายิงไว้ในป่าเมื่อคืนครับพวกเราไม่อยากทิ้งซากมันไว้อย่างนั้นจึงชวนกันไปขุดหลุมฝังมันครับนภาทำตาโตเธอมองออกไปยังป่าบริเวณนั้นฟังดูแล้วน่ากลัวจังนะคะนี่ถ้าพวกคุณไปเจอในเขตช้าอีกนิดนภาว่าในเขตคงจะแย่แน่ๆเลยค่ะใช่ครับนับว่าดวงของคุณเขตดีมากๆคุณนภาครับผมอยากให้คุณคอยบอกกำชับพวกคุณทุกคนว่าในวันนี้พวกเราจะเดินทางเข้าป่าเขาสมิงแล้วผมอยากจะให้พวกคุณระวังตัวกันด้วยเรายังไม่รู้ว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ที่นั่นบ้างคืบก็ป่าศอกก็ป่าเราไว้ใจอะไรไม่ได้หรอกครับนภาพยักหน้าอย่างเข้าใจภูผาขอตัวไปทำงานของเขานายกำพลยืนมองทั้งสองสนทนาอยู่ใกล้ๆเมื่อเช้าเขาได้สอบถามพรานพงษ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่าพรานพงษ์ได้เล่าทุกอย่างที่ตนไปพบเจอให้กับนายกำพลฟังเมื่อนายกำพลรู้ว่าภูผาเป็นคนยิงเสือตัวนั้นเพื่อช่วยชีวิตของนายเขตทำให้นายกำพลรู้สึกยินดีมากๆเขาได้ชื่นชมภูผาอยู่ในใจหลังจากที่ทุกอย่างพร้อมขบวนเกวียนก็เริ่มออกเดินทางแต่เช้าตรู่ในวันนี้นายเขตยังรู้สึกหวาดกลัวกับเรื่องเมื่อคืนที่เขาได้พบกับเสือสมิงตัวใหญ่ในระหว่างที่นั่งอยู่ในเกวียนนภาได้บอกเพื่อนๆของเธอถึงสิ่งที่ภูผาได้บอกเธอไว้เมื่อเช้าดวงแขมองไปยังเขตก่อนพูดว่านี่ในเขตเธอไม่ได้โชคดีทุกครั้งไปนะคราวหน้าเวลาใครเตือนอะไรเธอก็ฟังไว้ด้วยชีวิตของเธอมีค่าอย่าเอามาทิ้งไว้ในป่านี้เลยฉันรู้แล้วน่าตอนเนี้ยฉันยังจำความรู้สึกที่ถูกเจ้าเสือตัวนั้นมันล้มลงมาทับฉันอยู่เลยอุ้ยคิดแล้วก็ขนลุกนัดที่นั่งอยู่ข้างๆตบไหล่เพื่อนเบาๆอย่างปลอบใจเอาหน้าเขตต่อแต่เนี้ยพวกเราต้องพกปืนติดตัวกันแล้วละนายก็ยิงปืนได้พี่ใช่เหรอเข้าป่าถ้าไม่มีปืนก็อันตรายนะเขตขยับไปหยิบปืนของเขาที่วางอยู่ไม่ไกลเรายิงปืนได้นัดนายไม่ต้องห่วงเราหรอกแล้วเย็นเนี้ยเราจะเอาปืนมาลองกันสักหน่อยดีกว่าไม่ได้ยิงเสียนานจะได้ชินมือด้วยลูกปืนเราก็ขนมาตั้งเยอะเราคงต้องตื่นตัวแล้วละไม่ไหวเกือบจะตายในป่าซะแล้วนภายิ้มก่อนมองไปยังปืนกระบอกงามของเธอเอาสิเราก็จะลองปืนของเราด้วยนี่เราเอาปืนสั้นติดตัวมาด้วยนะคุณพ่อบอกว่าให้พกติดตัวไว้เผื่อเอาไว้ยิงเรียกให้คนมาช่วยหากเราหลงทางกับคนอื่นๆดีแล้วล่ะนภา
เข้าป่าก็อย่าให้ห่างปืนยิ่งป่าลึกๆอย่างเนี้ยมันน่ากลัวนะนัดพูดเสริมขึ้นมาทำให้สองสาวรีบนำปืนของตนขึ้นมาวางไว้ใกล้ๆตัววันนี้การเดินทางเป็นไปอย่างเร่งรีบเพราะมีเมฆฝนลอยอยู่บนเขาด้านที่พวกเขากำลังเดินทางเข้าไปพรานแจ้งสั่งให้ลูกหาบทุกคนดูแลเกวียนของนายจ้างให้ดีนายกำพลได้สั่งให้คนติดตามทั้ง4 คนของเขาได้เดินลงไปดูแลความปลอดภัยให้กับลูกหาบและคนอื่นๆด้วยในตอนบ่ายการเดินทางของขบวนเกวียนก็เดินทางเข้าเขตป่าเขาสมิงตามที่พรานแจ้งได้ตั้งใจไว้นายกำพลดีใจที่ตนได้เข้าป่าสมิงก่อนหมายกำหนดการที่ตั้งไว้ไม่นานนักพรานแจ้งก็พบทำเลที่เหมาะกับการตั้งแคมป์ลูกหาบต่างรีบถากถางหญ้าเพื่อตั้งเต็นท์บริเวณที่กองเกวียนหยุดพักมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆมากมายแต่โชคดีที่มีที่เป็นชะง่อนหินขนาดใหญ่ซึ่งอีกด้านหนึ่งเป็นผาสูงทำให้เหมาะกับการตั้งแคมป์นภากับดวงแขดีใจไม่เห็นลำธารน้ำซึ่งไหลมาจากบ่อน้ำซับขนาดใหญ่มันไหลเอื่อยๆอยู่ไม่ไกลมากนักลูกหาบต่างช่วยกันกางเต็นท์บางคนก็ลงไปตักน้ำและหาฟืนผู้ผาหันมองทำเลรอบๆก่อนตัดสินใจขัดนั่งห้างในบริเวณใกล้ๆซึ่งพรานพงกับพรานขามก็ได้ช่วยกันตัดไม้มาทำนั่งห้างจนเสร็จนภาเดินกลับมาจากลำธารเธอมองเห็นนั่งห้างที่อยู่บนต้นไม้สูงเธอรู้สึกแปลกใจก่อนเดินเข้าไปถามภูผาซึ่งตอนนี้เขากำลังจัดการกับข้าวของบางอย่างที่อยู่บนเกวียนคุณภูผาคะนภาเห็นพวกคุณได้ทำนั่งห้างบนต้นไม้พวกคุณจะขึ้นไปพักที่นั่นเหรอคะอ๋อปกติผมชอบพักบนนั่งห้างเมื่อตอนเข้าป่าครับผมเห็นที่นี่มีต้นไม้เยอะและยังเหมาะกับการทำนั่งห้างผมเลยทำเผื่อไว้เผื่อมีเหตุฉุกเฉินครับนภาทำหน้างงภูผาทรงยิ้มก่อนพูดว่านั่งห้างนี้สูงพอที่จะใช้หลบช้างป่าได้หากว่ามันจะเข้ามาสำรวจพวกเราครับคุณนภานภาเพิ่งจะเข้าใจความคิดของเขาแล้วคนของเราเยอะแยะจะพอให้ขึ้นไปหลบบนนั้นเหรอคะพวกผมเป็นลูกป่าปีนต้นไม้เก่งครับและส่วนใหญ่พรานบ้านผมก็จะผูกเปลนอนบนต้นไม้เพื่อความปลอดภัยมีแต่พวกนายจ้างที่มาจากเมืองกรุงนี่แหละครับคงจะปีนต้นไม้ไม่เก่งแน่ๆพวกเราจึงทำพระองค์เอาไว้ใช้ปีนขึ้นไปบนนั้นยับฉุกเฉินครับนภามองขึ้นไปบนต้นไม้เธอเห็นว่าต้นไม้บริเวณนี้มีลำต้นที่ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาดูแข็งแรงแต่เธอก็ยังคิดว่าการพักอยู่บนพื้นน่าจะสะดวกสบายกว่าเมื่อเต็นท์ทุกหลังกางเสร็จนายจ้างก็ได้เข้าไปพักผ่อนทุกคนเพลียจากการเดินทางมาทั้งวันแต่นภากับเพื่อนของเธอขอเอาปืนออกมาลองยิงเพื่อซ้อมืออยู่ใกล้ๆแคมป์โดยมีด้วงคอยดูแลพรานแจ้งกับพรานพงได้ออกเดินดูบริเวณรอบๆที่พักส่วนภูผากับพรานขามเดินทำเขตอาคมรอบๆแคมป์ของพวกเขาพรานขามหันมาพูดบางอย่างกับภูผานี่ภูผาคุณคิดว่าเราจะเจอช้างป่าหรือถึงชวนทำนั่งห้างหน้าผมก็ไม่แน่ใจแต่ทางที่เราเดินมาน่ะเราพบร่องรอยของพวกมันไม่ใช่เหรอคืนนี้พวกมันอาจจะไม่ออกมาทางนี้หรอกแต่วันต่อไปนะไม่แน่พวกเรายังอยู่ที่นี่อีกหลายวันนะพรานขามนั่นสิยังไงก็ขอให้นายจ้างพวกนั้นปลอดภัยก็โล่งใจแล้วละเมื่อตอนบ่ายผมเห็นพรานแจ้งได้พูดกับนายกำพลเรื่องที่ภูผาบอกไปแล้วนะคืนนี้พวกเขาคงจะเรียกพวกเราเข้าไปหารือ
เกี่ยวกับการออกเดินทางค้นหาหมู่บ้านกลางดงนั่นละครับพรานขามผมว่าคืนนี้พวกเราต้องเจอฝนแน่ๆพวกเรารีบเข้าไปจัดการเตรียมก่อกองไฟสายฝนกันก่อนดีกว่านะครับค่ำนี้ลมแรงๆได้พัดพาลมฝนมาทางเขาที่พวกเขาตั้งแคมป์อยู่เสียงฟ้าร้องดังมาเป็นระยะเสียงฟ้าร้องฟ้าแรบแปรปราบดูน่ากลัวโชคดีที่ทำเลตั้งแคมป์เป็นเนินสูงจึงไม่ต้องกลัวน้ำป่าหลังอาหารค่ำนายกำพลได้เรียกนายพรานเข้าประชุมถึงแผนการที่พวกเขาจะเข้าป่าไปค้นหาหมู่บ้านกลางดงตามที่ตั้งในแผนที่ได้ระบุว่ามันอยู่ในหุบเขาสมิงการพูดคุยเป็นไปอย่างที่คาดไว้พวกนายจ้างจะหยุดกองเกวียนไว้ที่นี่หลังจากนั้นนายจ้างกับพรานบางคนจะออกเดินทางเข้าป่าไปในหุบเพื่อค้นหาหมู่บ้านกลางดงและพวกเขาจะได้ทำการเสาะหาที่มาของเพชรตาเสือตามที่พวกเขาต้องการในขณะที่ทุกคนได้นั่งประชุมกันในเต็นท์ของนายจ้างนายกำพลนั่งคิดตรีตรองอีกครั้งก่อนพูดว่าผมว่าเราแบ่งเป็น2 กลุ่มดีไหมผมอยากให้พวกเราช่วยกันออกตามหาหมู่บ้านที่นั่นตั้งแต่เช้าและพวกเราจะกลับมารวมตัวกันที่นี่อีกทีในตอนค่ำส่วนที่นี่จะให้ลูกหาบเฝ้าแคมป์กับข้าวของเราเอาไว้พรานแจ้งและคนอื่นๆพยักหน้ารับพรานแจ้งพูดขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นผมกับพรานพงษ์จะนำทางนายกำพลกับอาจารย์สมภพเข้าไปในทางหุบเขานะครับส่วนภูผาพรานขามและนายด้วงจะพาคุณนภาและเพื่อนๆของเธอไปด้านในป่าอีกด้านหนึ่งเป็นอันว่าพวกเราได้เรื่องยังไงจะกลับมาคุยปรึกษากันที่นี่ในตอนเย็นนะครับนายกำพลพยักหน้าเห็นด้วยหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายออกไปพักผ่อนในที่พักของตนด้วงเดินตามทุกคนออกมาจากแคมป์ก่อนที่เขาจะแงนหน้าขึ้นไปมองนั่งห้างที่ภูผาได้ทำไว้เมื่อตอนเย็นทำไมภูผาถึงต้องทำนั่งห้างอย่างนี้ด้วยนะเต้นที่เนี่ยก็ออกหลังใหญ่อยู่นาพรานขามหัวเราะก่อนพูดว่าไอ้ด้วงภูผาก็ทำไว้ให้คนที่แคมป์ได้หนีขึ้นไปหลบช้างป่าโว้ยเพราะพรุ่งนี้พวกเราจะออกไปเสาะหาหมู่บ้านกลางดงกันตั้งแต่เช้าเมื่อตอนกลางวันข้ากับภูผาสังเกตเห็นรอยเท้าช้างป่าอยู่หลายเชือกข้าคิดว่าที่ป่าแห่งเนี้ยคงมีช้างโขลงใหญ่ออกหากินอยู่ในเขาลูกนี้ก็คงจะมีด้วยแน่ๆหากพรุ่งนี้พวกมันเข้ามาที่นี่พวกลูกหาบจะได้มีที่หลบภัยถ้าหากว่าพวกเขาตั้งรับพวกช้างเหล่านั้นไม่ไหวที่นี่ไม่ใช่แค่ช้างนะพวกเสือก็เหมือนกันตัวอย่างที่ผ่านมาสิคนในแคมป์ของเราก็เกือบจะเสร็จมันไปตั้งหลายครั้งแล้วด้วงห่อไหล่ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูกหูยในป่าลึกๆนี่มันน่ากลัวจริงๆเลยนะพรานขามฉันเองไม่เคยเดินทางมาในป่าลึกอย่างนี้เลยจ้าพรานขามหัวเราะอย่างอารมณ์ดีมันเป็นธรรมดาที่เองจะรู้สึกกลัวข้ากับภูผาน่ะตอนทำงานกับนายฝรั่งพวกข้าได้เข้าป่าลึกๆแบบนี้อยู่บ่อยนายฝรั่งน่ะรับงานมาแต่ละงานอันตรายทั้งนั้นโชคดีที่ภูผาได้วิชาดีๆจากพรานเท่าผาดมามากนะและยังเคยได้เรียนรู้วิชาของพระธุดงค์ตอนออกเดินทางรับใช้ท่านตอนเป็นเนนอีกด้วยทำให้เขามีดีพอที่จะพาทุกคนให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วงยิ้มเขานึกชื่นชมภูผาเพื่อนในวัยเด็กของเขาอย่างภาคภูมิใจไม่น่าเชื่อนะจ๊ะพลานขามภูผาดูภายนอกเขายังอายุไม่มากสักเท่าไหร่แต่มีดีในตัวมากมายเลยนะคนเรานะจะดูจากภายนอกอย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องดูจากการกระทำ
คนดีและคนเก่งเขาจะไม่พูดโอ้อวดกับใครๆหรอกนะไอ้ด้วงพยักหน้าอย่างเข้าใจค่ำนี้ผู้พาเข้ามาบอกให้นภาดวงแขเขตและนัดได้เตรียมเป้สะพายที่ใส่ของใช้ส่วนตัวปืนและลูกกระสุนให้พร้อมนภาและคนอื่นๆไม่รอช้าพวกเขารีบนำของที่จำเป็นออกมาบรรจุกระเป๋าที่จะใช้สะพายเข้าไปในป่าภูผาเห็นดวงแขกับนภาหยิบของใช้ส่วนตัวใส่กระเป๋าของพวกเธอจำนวนมากเขายิ้มนิดๆก่อนพูดว่าคุณนภาคุณดวงแขครับเราเอาแต่ของจำเป็นไปก็พอครับหากใส่หมดทุกอย่างที่คุณกองไว้จะทำให้น้ำหนักกระเป๋ามันหนักมากๆอย่าลืมว่าเราต้องเดินกันทั้งวันนะครับกระเป๋าหนักๆจะทำให้การเดินทางไม่สะดวกแรกๆพวกคุณก็คิดว่าไหวพอผ่านไปสัก 3-4 ชั่วโมงมันจะเหมือนคุณแบกก้อนหินหนักๆเอาไว้บนหลังนะครับถ้าเราพบสัตว์ร้ายพวกคุณจะวิ่งออกไม่ไหวดวงแขมองค้อนภูผาก่อนพูดว่าก็ของเหล่านี้มันจำเป็นสำหรับผู้หญิงอย่างเรานี่คะกระเป๋าของเราก็แบกเองไม่ได้ให้คุณแบกสักหน่อยนภาสะกิดเตือนเพื่อนสาวของเธอที่พูดกับภูผาด้วยเสียงที่แข็งกระด้างภูผากลับไม่ถือสาเขายิ้มบางๆก่อนพูดว่าครับผมเข้าใจแต่อย่าลืมว่าพวกคุณทุกคนยังต้องสะพายปืนส่วนตัวเอาไว้ป้องกันตัวอีกนะครับน้ำหนักของปืนแต่ละกระบอกของพวกคุณที่ผมเห็นอยู่เนี่ยแต่ละกระบอกก็คงจะมีน้ำหนักไม่เบาพวกคุณโชคดีที่มีปืนที่มีอานุภาพร้ายแรงติดตัวมาด้วยแต่หากว่าคุณไม่แบกมันเข้าไปในป่ามันก็จะไม่มีประโยชน์นะครับในป่าอันตรายมากอาวุธคู่กายสำคัญมากครับนภาดวงแขเขตและนัดต่างหันไปมองที่ปืนของพวกตนที่พิงอยู่ข้างเต็นท์ดวงแขนั่งคิดสักครู่ก่อนหยิบของที่กองอยู่ข้างๆเก็บเข้าไปในลังตามเดิมคงเหลือไว้แต่ของที่จำเป็นมากๆเท่านั้นนภาเริ่มหยิบของใส่กระเป๋าสะพายของตนก่อนหันไปพูดกับภูผาคุณภูผาพอจะมีข้อแนะนำอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับของที่เราต้องนำติดตัวไปบ้างคะก็ไม่มีอะไรมากครับพวกคุณควรจะนำยาสามัญติดตัวไปด้วยควรเอาผ้าบางๆที่เอาไว้ใช้ส่วนตัวสักผืนชุดใหม่ที่สะอาดสักชุดเผื่อว่ามีเหตุการณ์ที่เราต้องค้างอยู่ในป่าแบบฉุกเฉินผมสังเกตเห็นพวกคุณมีปืนพกกันทุกคนอย่างเนี้ยก็ค่อยเบาใจครับถ้าหากพวกคุณมีมีดพกเดินป่าเข้าไปด้วยจะดีมากๆครับกระติกน้ำก็สำคัญส่วนเรื่องอาหารการกินพวกผมจะเตรียมไว้ให้ภูผาได้หยิบบางอย่างออกมาวางไว้ข้างหน้ามันเป็นถุงพลาสติกขนาดใหญ่พอประมาณเขาหยิบมันออกมาก่อนหยิบบางอย่างส่งให้ทุกคนนภามองมันอย่างสนใจอะไรหรือคะคุณภูผามันเป็นเปรสนามครับบางและเหนียวพกไปไหนง่ายไม่เกะกะผมได้หาซื้อมาจากบางกอกหลายชุดเอามาไว้เผื่อมีใครเข้าป่าพวกเราบางคนชอบใช้มันมากๆครับเวลาเข้าป่าหากไม่มีเวลาขัดห้างก็จะแฝนเปลนอนบนต้นไม้กันครับสะดวกและรวดเร็วกว่าการขัดห้างพวกเราไม่นิยมนอนบนพื้นเพราะมันอันตรายครับเกตกับนัดมองเปลสนามของภูผาอย่างสนใจคุณภูผาพวกเราต้องเข้าไปพักในป่าด้วยหรือครับผมได้ยินพรานแจ้งพูดว่าตอนเย็นเราจะกลับมาพักที่แคมป์นี่ครับใช่ครับพวกเราวางแผนกันอย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงในป่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้ทั้งนั้นครับผมคิดว่าเราเตรียมตัวพร้อมไว้ดีกว่าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่พวกเราต้องพักแรมกันในป่าสิ่งนี้จะทำให้เราอยู่ในป่าได้ปลอดภัยขึ้นครับคุณนัท
นัดและเพื่อนๆของเขาพยักหน้าอย่างเข้าใจหลังจากนั้นภูผาก็ได้ออกจากเต็นท์หลังนั้นนัดหันมาพูดกับเพื่อนๆของเขาว่าเราว่าพวกเราควรจะฟังเขาบ้างนะอย่างน้อยภูผาก็มีประสบการณ์เดินป่ามากกว่าพวกเราได้ยินคุณลุงกำพลพูดว่าเขาได้เข้าไปทำงานในบางกอกกับกลุ่มนักค้นคว้าและนักสำรวจจากต่างประเทศด้วยนะนี่นัดนภารู้สึกตื่นเต้นแล้วสิที่จะได้เดินเข้าป่าแบบไม่ได้ไปเป็นขบวนใหญ่น่ะนภาน่ะเตรียมตัวมาตั้งนานการเดินทางครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์ครั้งใหญ่ของนภาเลยล่ะดวงแขอมยิ้มแขเชื่อนะว่านภาตื่นเต้นจริงๆแขเองก็รู้สึกเช่นนั้นจ้ะเอาเป็นว่าพวกเรารีบเข้านอนพักผ่อนกันดีกว่าพรุ่งนี้เราต้องบุกป่ากันอีกแล้วนะนัดหันไปมองเขตที่ทำหน้าแปลกๆเขาหัวเราะก่อนพูดแซวในเขตว่าเราว่าไม่มีใครจะมีประสบการณ์เท่าในเขตอีกแล้วล่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาก็ได้รอดตายอย่างปาฏิหาริย์จากเสือสมิงมานะเขตยิ้มแห้งๆนัดจึงพูดต่อว่านี่ในเขตนายพร้อมจะรับเดินทางในวันพรุ่งนี้หรือเปล่าถ้านายไม่พร้อมจะนอนเฝ้าแคมป์กับพวกลูกหาบก็ได้นะโอ้ยใครจะนอนเฝ้าแคมป์เราอุตส่าห์นั่งเกวียนจนตูดด้านมันต้องหลายวันพอมาถึงที่จะให้มานอนเฝ้าแคมป์เราไม่เอาด้วยหรอกถึงยังไงเราก็ไหวอยู่แล้วทุกคนต่างหัวเราะท่าทางตลกของเขตก่อนที่จะเข้าถุงนอนของแต่ละคนเมฆที่ตั้งครึ้มตั้งแต่เมื่อตอนเย็นตอนนี้กลายมาเป็นสายฝนตกกระหน่ำทั่วเขตป่าแถบนี้คนในแคมป์ได้เตรียมตั้งรับเอาไว้แล้วเสียงฟ้าเสียงฝนกระหน่ำเป็นเวลานานสักพักใหญ่ทุกอย่างก็เบาลงคนในแคมป์ได้สะดุ้งตื่นเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงร้องคำรามของเสือดังออกมาจากเขาลูกข้างๆแต่ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นยังมีเสียงร้องของช้างดังมาตามสายลมอีกเช่นกันเสียงเหล่านี้ทำให้หลายคนนอนไม่หลับแต่จวบจนกระทั่งเช้าไม่มีเสือหรือช้างเข้ามารบกวนที่แคมป์พักแห่งนี้เลยพรานแจ้งรู้สึกทึ่งในฝีมือวางเขตอาคมของภูผาเมื่อตอนเย็นเขาคิดว่าเพราะเขตอาคมที่เข้มขลังและการทำพิธีขอสมาเจ้าป่าของภูผาทำให้สัตว์ร้ายๆไม่เข้ามาแพร่พานคนที่นี่ตอนนี้พรานแจ้งรู้แล้วว่าเพราะเหตุใดพรานเท่าผาดถึงส่งหลานชายที่อายุยังไม่มากมากับกลุ่มของตนจบไปแล้วนะคะสำหรับช่วงที่4ตอนตะลุยเขาสมิงท่านสามารถรับฟังภูผาได้ใหม่ในวันหน้าหากว่าท่านชอบนิยายเสียงของเราโปรดกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจและคำแนะนำดีๆในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะขอขอบคุณทุกการรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ